ดีนะคะน้องๆสมาชิกนะคะชมรมค่ายนะคะธรรมชาติศึกษาครั้งนี้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงตะลุเตาแล้วนะคะตรงนี้คือท่าเรือตะลุวาวค่ะต่อไปเราก็จะพักกินข้าวกันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเดินชมเส้นทางประวัติศาสตร์ก็คือคุกตะลุเตาค่ะนะครับคำว่าตะลุเตานะครับที่น้องๆนั่งอยู่ตรงนี้นะครับมันมีเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาเนี่ยมันเยอะแยะมากมายนะครับสาเหตุที่ทำให้คนนิยมที่จะมาเที่ยวเกาะตะลุเตานะครับก็เพราะว่า1เรามีธรรมชาตินะครับ2เรามีประวัติศาสตร์3เรามีทรัพยากรมนุษย์นั่นก็คือชาวเลที่เกาะลิเต้นะครับแล้วก็คำว่าตะลุเตาตรงนี้นะครับเป็นคำที่ไม่มีความหมายนะครับแต่น่าจะเพี้ยนจากคำว่าตะลุเตาเป็นภาษายาวีนะครับตะลุแปลว่าอ่าวเตาแปลว่ามากนะครับอ่าวที่น้องๆนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าอ่าวตะลุวาวนะครับตะลุวาวคำว่าวาวเนี่ยน่าจะเพี้ยนมาจากลมว่าวนะครับก็คือลมตะวันออกนะครับอย่างน้องๆมาวันนี้นะครับก็อาจจะเมาเรือกันนะครับเพราะตอนนี้นะครับมันเป็นปลายฤดูการท่องเที่ยวนะครับว่าจะเริ่มเข้าฤดูมรสุมนะครับปกติคนปกติเขาจะไม่เคยมาเที่ยวเลยลองคิดดูว่าผู้คุมกับตำรวจก็200 คนแล้วเขาทำยังไงคุมคนกับ3,000 คนอยู่อะแล้วก็นักโทษแต่ละท่านที่มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่ก็ธรรมดาแต่สุดยอดทั้งนั้นเลยอ่ะอุกชะกันทั้งหมดก็ไม่มีที่ว่าติด5 ปีแล้วไม่มีจะทำให้ติดเป็นไปก็ปัญหาที่ว่าก็ไม่หลับจำอ่ะทำผิดซ้ำซากอ่ะเตือนแล้วเตือนอีกก็ยังทำผิดซ้ำซากอย่างนั้นเขาก็หรือก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอามาฆ่าให้ตายโดยที่ว่าก็นักโทษมันตายเองแต่ผู้คุมไม่ผิดอาจจะไหมฮะเอามาขังในนี้แต่ของเดิมจะเป็นเหล็กทั้งหมดพื้นจะเป็นเหล็กแต่ด้านข้างจะเป็นเหล็กแต่ไม่ได้กลมอย่างนี้นะฮะมันเป็นคล้ายๆกับโรงศพอ่ะน้องแต่น้องก็นอนไปก็ไม่สามารถจะพลิกแทงอยู่ความร้อนได้เลยและอย่างสมัยก่อนไม่ได้ร่มอย่างนี้อยู่กลางสนามบอลเลยเอาง่ายๆคล้ายๆสนามบอลก็ทำอยู่กลางสนามบอลเลยตอนนี้เราสำรวจมีอยู่6 หลุมก็ยังไม่จมก็มีอยู่6 หลุมอันนี้ก็เราทำให้ดูง่ายขึ้นและสมัยก่อนที่มาของกระติกแดงก็คือว่าเหล็กมันขึ้นสนิมมีกลายเป็นสีแดงอยู่เพราะว่ามันถูกไอน้ำเค็มทะเลนะฮะเขาเอาน้องเคยทุบตีกับพวกเพื่อนไหมไอ้ที่ว่ากับวัยรุ่นเนี่ยเขาเอาไม้มาพันผ้าอันนี้เหมือนกันเลยแล้วเขาให้กับนักโทษยกแขนขึ้นและตีเขาตรงนี้มันไม่มีรอยช้ำเนาะแต่กระซี่โครงไปทิ่มปอดแล้วตายขณะนี้เรากำลังนั่งรอค้างคาวกันอยู่นะครับส่องทางโน้นหน่อยพอแล้วหลุดโอ้ my god ค้างคาวหลุดไปแล้วครับพี่น้องครับตัวแรกยังอยู่ได้ข่าวว่าจะหลุดติดแล้วตัวหนึ่งครับอ๋อเขาบอกค่อยไปดูครับแล้วก็พี่แวนก็มืดดูต่อไปแล้วกันวิดีโอเห็นแล้วไม่เห็นครับครับแล้วทำไมอ่านให้เขาฟังเสียงหล่อๆนั่นครับเราเห็นแล้วครับตัวเล็กครับ
อ๋อมันเข้าไปอยู่ใต้ใบไม้นี่ บ้านก็จะล้มเดี๋ยว ทำไมไม่เห็นเลยครับไหนแล้ว ใต้ใบไม้ นั่นไงครับพี่น้องครับเห็นหรือเปล่าครับ เราแท็บได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห ถ่ายรูปเร็ว ดูที่ ข้างข้างใน นี่คือ ข้างเข้า ลองดูนะ นี่คือวิธีจับข้างคาว รวบปีกมัน เราใช้3 นิ้วของเรานี่แหละนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลาง บีบที่ข้อศอกของมันเข้าหากัน มันจะเจ็บไหมพี่ เขาเรียกข้างคาวอะไรครับอันนี้ พี่ครับถือให้ผมจะจด อ่าฮะ สวยนะ อันนี้เขาเรียกว่าข้างคาวหน้ายักษ์ อ๋อว่าทำไมดุ หูเบอเริ่มเลย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า round leaf bat หมาป่าเหรอ หรือบางตำราก็เรียกว่า leaf nose leaf ที่แปลว่าใบไม้ อันนี้ก็คือเขาดูว่าไอ้แผ่นจมูกของมันเนี่ยเป็นแผ่นออกมาเนี่ย ทุกคนตั้งใจมองมากครับ หรือภาษาไทยเขาใช้คำว่าหน้ายักษ์ มีอยู่สักประมาณ น่ารักถึงน่ายักษ์ 20 กว่าชนิดเนี่ย โอ้รับคืนได้ดีแน่เลยอะโอ้ ได้เห็นไหมหูมันกระดิกนั่นแหละคือมันกำลังรับเสียงสะท้อน ในขณะที่เรามองมันอยู่เนี่ย ขอทาง คลื่น นี้ เสียง หน่อครับ โซน่ามันเนี่ยปล่อยออกรูจมูกตลอดเวลา ก็มือเปล่า ก็เหมือนกันอีกข้างหนึ่งรวบถุงจากข้างนอก ก็สอดมือเข้าไป ใช้ฉายส่องให้หน่อยครับ พอสอดมือเข้าไปก็ต้องพยายามหาข้อศอกมันนะแล้วก็รวบที่ข้อศอก มันก็จะไม่มีทางกัดเราได้ เสียงหวีดธรรมดา ได้แล้วครับ แต่ถ้าเป็นโซน่าเราจะไม่ได้ยินเสียงมัน เพราะว่าพวกนี้มันใช้คลื่นเสียงความถี่สูง หูคนเราได้ยินเสียงเต็มที่ประมาณ20 กิโลเฮิรตซ์ แต่เจ้าตัวนี้ใช้เสียงที่ความถี่ประมาณ60 กิโลเฮิรตซ์60 ถึง 70 กิโลเฮิรตซ์สังเกตไหมตัวนี้ มันจะมีจมูกยื่นออกมา ชี้ออกมาเป็นดั้ง แล้วก็จะมีเนี่ยข้างหน้า ข้างบนเนี่ยเป็นชดาชี้แหลมขึ้นไปนี่ฮะ ข้างข้าวอะไรครับ ตัวนี้เป็นข้างคาวมงกุฎกลุ่มข้างคาวมงกุฎ เห็นข้างคาวกินแมลงเหมือนกัน ชื่อ ใไหม ชนิดเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งที่เราเห็นชี้ออกมา2 อันนั่นน่ะเป็นหัวนมเทียม แล้วผล ข้างๆมัน มันมีหน้าที่เอาไว้ให้ลูกอ่อนข้างคาวมันเกาะ ข้างๆรูข้างๆเนี่ยเหลือง ข้างข้าง นมจริงๆมันอยู่ตรงนี้ นี่ เหมือนคน ว้า เล วย มันจะมีหัวนมเทียมเอาไว้ให้ลูกเกาะ เพราะว่าช่วงที่ลูกยังอ่อนๆเนี่ย ความสามารถในการห้อยหัวในเหมือนกับตัวเต็มวัยเนี่ยจะยังไม่ค่อยดีแล้วอาจจะระบบเลือดอะไรพวกเนี้ยเนี่ยยังไม่ดีมาก ตัวแม่มันเนี่ยก็จะเกาะอย่างนี้ใช่ไหมแต่ลูกมันจะยังหันหัวขึ้น นี่คือมันห้อยหัวอย่างนี้ใช่ไหมแต่ลูกเนี่ยลูกจะหันหัวขึ้น สวนทางกับแม่ มันก็คือจะเอาปากคาบไว้ที่หัวนมเทียมนี่แหละมันจะมีเสียงอยู่เสียงหนึ่งที่ทุ้มกว่าเพื่อนอยู่ตรงกลางเห็นไหมถ้าจูนขึ้นก็ได้ยินเสียงแหลมจูนต่ำเกินไปก็แหลมอีกเนี่ยมันจะมีเสียงที่ดังที่สุดแล้วก็ทุ้มที่สุดอยู่ตรงกลางนะนิ้วก้อยนี่คือกระดูกแขนที่เรียกว่าโฟอาร์มคือตรงเนี้ยนะฮะที่ข้อมือถึงข้อศอกเนี่ยนะข้อศอกคือตรงนี้นะต้นแขนอยู่ตรงนี้ ส่วนที่เหลือก็คือมือหมดเลยนี่คือนิ้วโป้งที่ชี้ขึ้นมาเนี่ยนะนิ้วที่1
นี่คือนิ้วที่ 5 อยู่ในสุดไปถึงข้อศอกซึ่งในข้างคาวเนี่ยเราจะเห็นชัดมากเป็นกระดูกที่ยาวที่สุดในปีกใหญ่ที่สุด แล้วก็ใช้คลิปเปอร์นี่แหละวัดเลย